สัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงรวมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย